รที่คอยถามเที่ยงแล้วกินข้าวหรือยังถ้าไม่ได้ฟังเสียงเธอวันไหนมันเหงาใครเล่าโทรตามวันนี้ทำโอหรือเปล่าเย็นนี้อยากกินอะไรก็จะใครนอนใครเฝ้าคอยดูแลและคอยห่วงใย